เวลา 11 โมงนะครับของวันที่ 6 มีนาคม เรากำลังจะไปนั่งม้าลากเลื่อน ซึ่งตอนนี้ได้มารออยู่ที่หน้าที่พักแล้วนะครับที่เห็นข้างหน้าลิฟต์ค่อยๆเดินไปนะครับตอนนี้เราต้องเดินไปในพื้นน้ำแข็งหันหน้ามาหน่อย